Hello everyone, useful expressions has come back. ประโยคที่เป็นประโยชน์กลับมาแล้วจ้าสำหรับ2ประโยคในวันนี้เนี่ยที่จะเอามาแบ่งปันกันก็คืออันแรกเลยใช้ได้บ่อยมากๆเลย I'm sorry to keep you waiting. I'm sorry to keep you waiting. I'm sorry to keep you waiting. ขอโทษด้วยนะที่ทำให้รออ่ะคือหมายความว่า keep you waiting มันเป็นประมาณว่าสำนวนเนาะที่จะไปเก็บความรอตรงนั้นให้ยังคงอยู่ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ย I'm sorry to keep you waiting. ไม่ต้องเข้าใจโดยรายละเอียดมากนักก็ได้แต่ว่าอยากให้เข้าใจทั้งประโยคแล้วก็จำทั้งประโยคท่องจำทั้งประโยคแล้วนำไปใช้งานฮะส่วนประโยคที่2ก็คือ I'm sorry I'm a little short of money ไม่ต้อง sorry ก็ได้แล้วแต่สถานการณ์เนาะ I'm a little short of money I'm a little short of money short ในที่นี้เนี่ยนอกจากจะหมายความว่าสั้นแล้วเนี่ยในที่นี้อาจจะหมายความว่าขาดแคลนก็ได้คือหมายความว่าช่วงเนี้ยช็อตอ่ะทับศัพท์เลยก็ได้ช็อตอ่ะคือเงินช็อตอ่ะก็คือว่าไม่มีเงินให้ใช้เลยเงินมันสั้นมากสั้นจนแบบไม่มีให้ใช้เลยI'm a little short of money. Do not forget to share this video to your friends so that we can learn, we can create this learning community together. อย่าลืมแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันด้วยนะจ๊ะ Bye, take care.